สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะวันนี้มาชวนทำขนมปังหวานนะคะสไตล์บ้านๆไม่ว่าจะเอาไปตัดทำแซนด์วิชนะคะหรือว่าทานเปล่าๆก็อร่อยหรือว่าเราจะทำเป็นขนมปังเนยสดแบบนี้ค่ะก็อร่อยเช่นเดียวกันลองทำดูนะคะแค่กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วออกหวานๆนุ่มๆละมุนละมุนค่ะสูตรนวดมือนะคะนวดง่ายจ้าเดี๋ยววันนี้ขอทำขนมปังสไตล์ตุรกีให้ลูกทานก่อนนะคะเอาแบบง่ายๆและรวดเร็วนี่เราได้นมมาค่ะกระต้มนมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้นมนะคะ1 ถ้วยตวงนมเนี่ยต้องใช้นมอุ่นนะนี่1 ถ้วยตวงนะคะไม่นมไม่ร้อนนะแต่ว่ามีนามีวิธีของมีนานั่นแหละที่จะทำได้น้ำมันพืชนะคะใส่ลงไปแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยอันนี้เอาก่อนให้มันมีรสชาติหน่อยละกันประมาณ2 ช้อนโต๊ะเกลือป่นค่ะเกลือป่น1 ช้อนชานะคะใส่ลงไปเลยคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนอ่ะเขาก็จะอุ่นขึ้นพอดีค่ะนะยังค่ะวันนี้มีนาใช้ Instant Dry Yeast นะคะ Instant Dry Yeast เนี่ยเราใส่ไปกับแป้งได้เลยไข่ไก่มีนาใช้เบอร์2 1 ฟองไข่ไก่นะคะเบอร์2 1 ฟองเอาไข่แดงไว้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ทาหน้าขนมปังแบบนี้นะคะใส่แป้งนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งขนมปังก็ได้ใส่ไป1 ถ้วยตวงก่อนแล้วมีนาจะใส่ยีสต์ค่ะยีสต์เนี่ยประมาณ2 ช้อนชาเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าใครใช้เป็น Active Dry Yeast Active Dry Yeast เนี่ยต้องเอานมอุ่นน้ำตาลทรายแล้วก็ตัวยีสต์มาผสมกันก่อนนะคะแล้วก็รอให้ยีสต์เขาขึ้นฟูเสร็จแล้วเราค่อยมาทำเดี๋ยวเราจะนวดนะคะนวดส่วนผสมเนี่ยให้เนียน2แล้วนะ2 ถ้วยตวงครึ่งน่าจะ3เดี๋ยวมีนาสรุปแป้งให้นะส่วนผสมทุกอย่างมีแค่นี้ค่ะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยเนี่ยแป้งมีนาใช้ประมาณ3 ถ้วยตวงเห็นไหมเอาแค่นี้ค่ะเอาแค่3 ถ้วยตวงก็พอแล้วเดี๋ยวมีนาจะนวดให้แป้งเขาเนียนนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็นวดให้แป้งได้เนียนระดับหนึ่งนะคะแบบนี้มันนวดง่ายเห็นไหมมีนานวดจนแบบแป้งมันไม่มีอะไรติดมาพักแป้งนะคะอุณหภูมิห้องให้เขาขึ้นเป็น2 เท่านะโรยแป้งนิดนึงนะคะแล้วก็คว่ำเลยมาค่ะเดี๋ยวมีนาจะแบ่งขนมปังนะคะออกเป็นหลายๆก้อนพูดแค่นี้เลยคุณมีนากวนใช่ไหมไม่ค่ะมันก็กะไม่ถูกเหมือนกันแบ่งออกเป็น2ก่อนแล้วเราก็จะแบ่งใครจะแบ่งออกเป็น8 ก้อนหรือ10 ก้อนก็ได้นะคะมันอยู่ที่เราอยากได้แบบไหนนะตัวนี้จะเป็นขนมปังหวานนะคะมีนาทำขนมปังหวานนะพักแป้งไว้ประมาณ10 นาทีค่ะนี่นะคะวันนี้จะทำเป็นรูปแบบนี้นะอ่ะทำเป็นรูปแบบนี้ธรรมดาค่ะน่ารักมีนาจะทำให้ดูเราก็เอาตัวนี้ค่ะมาคลึงเป็นยาวๆเท่านั้นเองเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวเขานิดนึงเขาจะได้ไอ้นี่ของเขาเองเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จับเขาม้วนค่ะม้วนธรรมดาแล้วก็เอาตรงนี้ไปวางไว้ตรงปลายเท่านี้เองไม่ทำอะไรมากมายเอาแค่นี้ค่ะเราก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะส่วนตัวมีนานะคะจะใส่พิมพ์อันนี้ค่ะที่มันเป็นหลุมแบบนี้เนี่ยค่ะทาเนยหรือทาน้ำมันก่อนก็ได้เพราะว่าจริงๆมันมีทั้งหมด10 ก้อนนะคะแต่ว่ามีนาแบ่งอันอื่นเนี่ยไปทำรูปแบบอื่นแล้วอันนี้ก็คือทำรูปแบบนี้นี่ค่ะแล้วเราก็จะพักแป้งค่ะให้เขาขึ้นเป็น2 เท่าแล้วเราค่อยอบจ้าพักนะคะประมาณ30 นาทีเท่านั้นเองจ้ะเดี๋ยวเราทานะคะทาไข่แดงพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผสมน้ำนิดนึงเห็นไหมที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยมันก็พอดีเลยค่ะ
ผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ทาค่ะอบที่ไฟ180องศานะคะไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะถ้าเป็นเตาเล็กนะคะก็ลดอุณหภูมิลงมาหน่อยนะคะประมาณ160ก็ได้170ก็ได้แต่ว่าระยะเวลาการอบเขาจะนานขึ้นเท่านั้นเองเราไปอบกันค่ะไฟ180องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะอบเสร็จแล้วค่ะอบประมาณ15นาทีนะคะก็ยังร้อนอยู่แต่ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะสักนิดนึงแล้วค่อยใครจะทาเนยก่อนก็ได้นะคะคือทาเนยให้เขานุ่มๆหน่อยแต่ว่ามีน้ำไม่ทานะตัวนี้เดี๋ยวมีน้ำมาทาที่หลังตอนเขาเย็นตัวแล้วค่ะเรื่องหลังการถ่ายทำ6 เติม